ครับสวัสดีทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Virtual Expo ครับในวันนี้เลย14พฤศจิกายนนะสำหรับงานในวันนี้นะครับเราเตรียมนะข้อมูลเด็ดๆว้าวๆแล้วก็กิจกรรมนะครับที่สนุกอย่างมากมายเลยนะครับมาเตรียมต้อนรับท่านนะครับทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเลยนะครับโดยในช่วงเช้านี้ก่อนเลยครับจะเป็นช่วงที่ชื่อว่าEcosphere นวัตกรรมสุดล้ำนะครับโดยในช่วงนี้ครับจะพาทุกท่านครับไปพบกับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Nu Skin นั่นคือเครื่องกรองน้ำ Ecosphere ครับที่จะทำให้ทุกท่านได้ดื่มน้ำแบบสุขภาพดีกันทุกท่านเลยนะครับและเรื่องราวแรกสุดเลยอย่างที่บอกไปแล้วนี่คือช่วงของ Ecosphere นวัตกรรมสุดล้ำเพราะฉะนั้นเรื่องราวแรกสุดเลยจะพาทุกท่านครับไปดู VTR ครับว่า Ecosphere นั้นเป็นนวัตกรรมที่สุดล้ำขนาดไหนนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปชม VTR ตัวแรกของเราในวันนี้กันเลยครับ You and your family drink water every day. But do you know what's really filling your glass? The average home's tap water can contain contaminants such as microorganisms, chemicals, and pollutants. Boiling water may not be able to eliminate all of these contaminants. Do you want your family drinking that? If not, the Ecosphere water purifier is your solution.The Ecosphere water purifier's technology meticulously and systematically purifies water, making your water definitively clean and safe to drink. Our unique purification staging method maximizes the power of the purifier. Here's how. The purification starts with polypropylene pleated prefiltration. This accordion-shaped filter preps the water by removing large particulates such as dust,sand, and sediment. The second stage of purification forces water through a dense carbon block. This process is especially effective at removing organic contaminants, chemicals, chlorine, lead, and particulates. During stage 3, water passes through a special polyether sulfone membrane. This dense membrane is filled with microscopic pores ranging from 10 nanometers to 100 nanometers.that trap a wide range of particles while letting water still flow unobstructed. The final stage of the Ecosphere's purification process uses a cold cathode lamp UV light. Our state-of-the-art UV lamp has the ability to eliminate a wide variety of viruses, bacteria, and cysts, ensuring that your family's drinking water is clean and safe. Tap into the power of the Ecosphere water purifier.Drink healthy with clean, safe water. โอ้โหเป็นยังไงครับเห็นไปแล้วกับความล้ำนะของนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำ Ecosphere นะครับที่จะทำให้ทุกท่านนะครับได้ดื่มน้ำที่สะอาดต่อสุขภาพของทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับแล้วขอเลข8รัวๆให้กับความล้ำของ Ecosphere แบบรัวๆเลยครับและสำหรับในช่วงต่อไปก็จะพาทุกท่านนะไปเจาะลึกข้อมูลกันต่อเลยครับกับความล้ำของ Ecosphere นะว่าเป็นโอ้โหนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำที่สุดล้ำขนาดไหนซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่เราจะได้รับฟังนะข้อมูลแบบเจาะลึกของ Ecosphere เลยโดยหนึ่งในทีมงานระดับผู้นำนักวิทยาศาสตร์ของ Nu Skin เลยครับที่เป็นหนึ่งในผู้ที่คิดค้นนวัตกรรม Ecosphere ขึ้นมาครับโดยปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งเป็นถึงรองประธานฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ฟาร์มาเนกระดับโลกของ Nu Skin เลยนะครับและแน่นอนครับในงานสำคัญแบบนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากวิทยากรแปลภาษารับเชิญของเราในวันนี้ด้วยครับซึ่งท่านเป็นถึง Circle of Excellence 1นะครับ Team Elite Platinum และ Presidential Director 5 ปีนะครับพี่หนุ่ยธีระเพชรมาลัยกุลจะมาอยู่กับเราเป็นผู้แปลภาษาในวันนี้ด้วยครับและถ้าท่านพร้อมจะพบกับความล้ำของ Ecosphere แล้วนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับรองประธานฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ฟาร์มาเนกระดับโลกของ Nu Skin ครับเลข8รัวๆให้กับดร.มาร์ค บาร์ตเลตครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนคนไทย I'm very glad to join you today and to talk a little bit about the science of pure water. So I will share my screen. ครับวันนี้ผมมีความดีใจมากนะครับที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆชาวไทยทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สกรีนด้วย Okay, so clean, safe water is really essential to your body's overall health.ผมคิดว่าทุกคนคงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าน้ำดื่มที่สะอาดเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตและสุขภาพของทุกๆคน And it's not really surprising because your body actually is about 60% water.
มันก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าร่างกายของทุกคนเนี่ยนะประกอบด้วยน้ำเนี่ยเยอะมากกว่า 60% เลย So water and the level of hydration of your body is actually very important to the foundation of your health for how your kidneys work, how your skin looks. แล้วปริมาณของน้ำความสะอาดของน้ำในร่างกายเนี่ยแล้วก็ความชุ่มชื่นในร่างกายนี่มีความสำคัญต่อสุขภาพคุณมากไม่ว่าเกี่ยวกับทำงานของไตนะครับของผิวหนังต่างๆเนี่ยสำคัญทุกอย่างเลยครับ So we really feel that, for the entire planet, access to clean, safe water is really the foundation for a healthy life. เราก็มีความเชื่อนะครับว่าการเข้าถึงได้ถึงน้ำสะอาดและได้ดื่มน้ำสะอาดทุกวันเนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของทุกคนในโลกนี้เลย Now, in this picture here, you can see some water that really does not look very tasty at all, right? ในรูปนี้คุณเห็นน้ำพวกนี้นะฮะดูแล้วหน้าตาไม่ค่อยน่าดื่มเท่าไหร่เลย I've kind of shown you maybe some exaggeration here, but just to get the point home that, you can see when water is really dirty, but sometimes you can't see the impurities that are in the water that you may have to drink. คือรูปนี้มันอาจจะแบบเวอร์ไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ผมอยากจะให้คุณเห็นภาพว่าจริงๆต้นกำเนิดของน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ซอสของน้ำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะอาด 100% นะครับกว่าจะมาถึงคุณและให้คุณดื่มได้เนี่ยต้นทางมันอาจจะไม่สะอาดและคุณอาจจะมองมันไม่เห็น Right, so impurities can creep into the water, things like pesticides or insecticides, sometimes like nitrates and things that come from agricultural chemicals, they can creep into the water even though you can't see it. แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าแม้กระทั่งคุณไม่เห็นเนี่ยนะน้ำมันอาจจะปนเปื้อนด้วยยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะสารเคมีต่างๆที่มาจากการทำกสิกรรมนะครับลงมาในน้ำดื่มเนี่ยคุณอาจจะมองไม่เห็นแต่มันอยู่ที่นั่น And usually in the communities where we live, they have water purification plants and they do their best to remove some of these impurities. Usually they focus on bacteria by using chlorine and things like that. แล้วก็จริงๆเนี่ยในสังคมเนี่ยทุกที่แหละครับนะฮะมันก็จะมีคนที่คอยดูแลน้ำก็คือพวกน้ำประปาเนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่น้ำประปาก็จะโฟกัสในการกำจัดพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับโดยใช้สารคลอรีน But then the water travels through pipes quite a long distance before it gets to your house. So you're not always sure exactly how clean the water is. แต่น้ำเนี่ยกว่าจะมาถึงบ้านคุณได้เนี่ยมันต้องผ่านท่อถูกไหมฮะนะมาเป็นระยะทางไกลมากแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าระหว่างเดินทางผ่านท่อเนี่ยมันผสมกับอะไรมาบ้างจริงไหมครับ So what are the solutions? Actually, this is probably the most common solution, right? Where we get bottled water. แล้วมันก็เลยมีทางออกทางหนึ่งที่คนส่วนใหญ่จะใช้กันก็คือซื้อน้ำขวดเนี่ยเป็นขวดเข้าบ้านมาดื่ม And this is actually, it has side effects, right? There is an impact on the environment, as you see here. แต่ว่ามันก็มีปัญหาอื่นสร้างปัญหาอื่นตามมาคุณเห็นอย่างภาพด้านขวาไหมฮะว่าขวดพลาสติกเนี่ยก็กลายเป็นขยะที่ทำให้โลกเรานี่มีปัญหา Right, and it's also not a cheap way to get fresh water. It's quite expensive to give your family water from plastic. และอีกเรื่องหนึ่งนะครับไอ้น้ำขวดที่คุณซื้อเข้าบ้านเนี่ยจริงๆถ้าคุณไปดูดีๆเนี่ยราคามันแพงมากนะมันไม่คุ้มเท่าไหร่เลยนะราคาสูงมาก So we at Pharmanex, we got requests from several of our markets. Can you look into water for us and should we build or should we find a water filter that can help us with this problem? แล้วเรานะครับบริษัทเรา Pharmanex เนี่ยก็ถูกมีคนหลายๆตลาดของเราเนี่ยนะก็ขอร้องว่าช่วยดูหน่อยเถอะช่วยหาเครื่องนะครับที่สามารถทำความสะอาดน้ำให้เราหน่อยเถอะช่วยศึกษาหน่อย So we have a team of scientists that are very good at this. In fact, it's the team that built the biophotonic scanner. So we assigned them the task of looking around the world at all of the best technologies for water filtration. คือที่บริษัทเราเนี่ยมีนักวิจัยเก่งๆเยอะนะนักวิจัยจริงๆก็เป็นทีมเดียวกับที่ทำสร้าง biophotonic scanner เครื่องนั้นนะเราก็ให้เขาเนี่ยไปศึกษาว่าเฮ้ยช่วยไปดูหน่อยซิว่ามีเครื่องกรองน้ำแบบไหนในโลกบ้างมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจที่ดีๆบ้าง
So this team went to all sorts of trade shows around the world, and we looked at all of the different technologies that are used. แล้วทีมนี้นะโหก็ไปดูเครื่องกรองน้ำหลายๆชนิดหลายๆยี่ห้อหลายๆแบบทั้งหลายๆตลาดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็มาสรุปได้ข้อสรุปมา And we also ordered, we had a lot of fun with the company credit card, and we ordered all sorts of water filtration systems from different companies and brought them to the lab. แล้วคุณเชื่อไหมเนี่ยเราเนี่ยใช้เงินบริษัทนะลงทุนนะไปซื้อมาเลยนะไอ้เครื่องของยี่ห้อต่างๆเนี่ยแล้วเอามาที่ lab ของเรามาทดลอง And you know what we saw really surprised us. You know, if you look at the picture on the bottom left, this is how this is actually what it looked like when we opened the box. We just saw all sorts of parts and it looked very confusing. แล้วคุณเชื่อไหมว่ามันน่าแปลกใจมากตอนที่เราได้เครื่องกรองน้ำมาเนี่ยเราเปิดกล่องมาเนี่ยเราเจอชิ้นส่วนเยอะแยะไปหมดแล้วเราก็งง And many of the units were very difficult to assemble. You needed tools and instruction manual, and we were scratching our heads. You know, we are scientists. We are good at this, but we found this quite difficult. แล้วมันก็น่าตลกมากเลยนะเราเปิดมาเนี่ยเจอเป็นชิ้นๆเนี่ยแล้วเราก็ต้องเย็บเครื่องมือมาประกอบขนาดเรานะเป็นนักวิทยาศาสตร์เราก็มานั่งเกาหัวว่าเฮ้ยโหขนาดเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะเรายังมาติดตั้งเครื่องนี้เนี่ยไม่ง่ายเลย And then if you see on the bottom right here, you know, even once they were assembled, they were sort of not very pretty, right, to look at. They're just kind of ugly sitting on your kitchen bench. แล้วขนาดถ้าเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเครื่องกรองน้ำนะคุณดูรูปด้านขวาล่างนี่เห็นไหมมันน่าเกลียดอ่ะผมรู้สึกว่ามันดูแล้วมันไม่สวยเลยอ่ะ Yeah, น่าเกลียดไม่สวย So you know, there are some very good units and different kinds of techniques. One of them is reverse osmosis, which does a very good job of removing impurities from the water, but also wastes a lot of water while you're doing it. แล้วเราก็มีเจออีกแบบหนึ่งที่เขาทำแบบ reverse osmosis เนี่ยแต่ว่าปัญหาของ reverse osmosis คือว่ามีน้ำเหลือทิ้งเนี่ยเยอะมาก So, for example, typically for every gallon of water that is cleaned using this method, you have 5 gallons of water that just goes down the drain and is wasted. คือโดยประมาณนะถ้าเกิดเราจะมี1แกลลอนน้ำสะอาดเนี่ยนะครับเราจะต้องทิ้งน้ำไปเนี่ยประมาณ5แกลลอนเลย Gallons, liters. Here you see someone that has a very creative solution to you know, all that wasted water. They do their washing with the water. นี่ก็มีคนหนึ่งนะครีเอทีฟมากนักวิทยาศาสตร์นะก็คือเอาน้ำเนี่ยที่ทิ้งเนี่ยเอามาซักผ้า So we realized at this point that we have to change this paradigm. We need to build a unit for Nu Skin and start really right from the beginning. คุณรู้ไหมนักวิทยาศาสตร์เราก็เลยบอกว่าเอาละไม่ต้องไปศึกษาแล้วเราสร้างใหม่เริ่มจากศูนย์เลยดีกว่าน่าจะทำได้ดีกว่า And we had certain goals based on our experience so far. แต่เราก็มีความตั้งใจนะเรามีเป้าหมายอยู่อย่างหนึ่งในการสร้างเครื่องนี้ขึ้นมา So we wanted first and foremost for the new filter to be able to filter the water very well. We wanted to have the best water filtration technique. แน่นอนนะครับข้อที่1เลยเนี่ยเราต้องการน้ำที่สะอาดสุดๆเลยเราจะต้องได้เทคโนโลยีที่ทำน้ำให้สะอาดกว่าคนอื่น And then here is the rest of the list. Of course, we wanted fast installation. We wanted to be really easy to replace the filter. และข้อ2ข้อ3นี่ก็คือแน่นอนเราต้องการติดตั้งที่มันง่ายนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายแล้วการเปลี่ยนฟิลเตอร์ก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแบบง่ายๆ We needed the filter replacement to be really easy. Our goal was no tools, just really simple. เราตั้งใจเลยนะว่าการเปลี่ยนฟิลเตอร์ เปลี่ยนได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ And you know, we also like things to be pretty at Nu Skin, right? We want it to be beautiful. So we wanted an elegant design. We wanted a small footprint so that it would look good on your kitchen counter and not take up too much room. และแน่นอนนะครับเรา Nu Skin นะฮะเราก็ต้องสร้างเครื่องให้มันสวยด้วยต้องแบบรูปแบบสวยงามแล้วก็ใช้พื้นที่เนี่ยเล็ก
right? We didn't want a lot of wastewater. And we also, we didn't want to repeat the experience that we had where you get a box and inside it's just all bits and pieces. We wanted a really good user experience. แล้วเราเองนะเราเขียนเลยนะว่าเราไม่ต้องการให้มีน้ำทิ้งนะเป็นการสูญเสียนะครับแล้วเราต้องการให้ผู้ใช้เนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีในการติดตั้งเครื่องด้วยไม่ใช่มาเปิดมากล่องมาแล้วงงไปหมดว่ามีอะไรบ้าง And so this is what we built then. And let's talk about what we call now the i4 Ultrapure technology. เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะครับว่าเราผลิตเครื่อง Ecosphere มาแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยi4 Ultrapure technology เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ So we really again built it from the inside out. It comes equipped with i4 Ultra Purification technology, and this is again based on all of the experience of our scientists and all of the technology that we were able to find around the world to get the best and include it in this technology. เราก็เลยสร้างเนี่ยเจ้าเทคโนโลยีนี้ขึ้นหมายถึงว่าเราไปศึกษาทุกอย่างที่ดีที่สุดในตลาดมาแล้วเราก็มาทำของเราเองขึ้นมาเนี่ย i4 Ultra Pure Technology เนี่ยคือเอาข้อดีของทุกอย่างเนี่ยมารวมกันในอุปกรณ์ของเรา So first of all, the footprint. It's small enough that it's going to look good in your kitchen, but big enough to actually do the job. เริ่มต้นจากขนาดของ Ecosphere เลยนะครับว่าเราเนี่ยต้องทำให้มันขนาดเล็กนะครับแต่เล็กเพียงพอที่จะสวยงามตั้งสวยงามในห้องครัวของคุณได้หรือพื้นที่ที่คุณมีนะครับแต่ก็ใหญ่เพียงพอที่จะทำงานที่มันควรจะต้องทำได้ And everything is self-contained, right? So we have a 3-in-1 cable that has the inlet and the outlet for the water, the diverter power, everything combined into a single cable. ทุกสิ่งทุกอย่างก็แบบเป็น 3-in-1 ขนาดสายเคเบิลเนี่ยนะครับเรายังมีสายน้ำเข้าน้ำออกนะตัวสายไฟเนี่ยนะครับรวมอยู่ในชิ้นเดียวกัน It seems like a simple idea, but again, what we saw a lot of was just wires and tubes everywhere that made it kind of look ugly and was not easy. คุณเชื่อไหมที่เราพูดเนี่ยมันเหมือนง่ายนะว่าเอาสักอย่างเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแต่คุณลองไปดูในออกแบบในตลาดสิแยกสายกันไปแยกสายมาสายพันกันยุ่งหมด But here's my favorite part. So a lot of the time when you buy a water filter, you have to attach something to the faucet in your kitchen. And often it is, again, not pretty to look at. Lots of different hoses, and you have to turn a tap, and it's kind of difficult to know which way it goes. ชิ้นเนี่ยเป็นชิ้นที่ผมชอบมากๆเลยรู้ไหมทำไมเพราะว่าตอนที่เราไปดูออกแบบในตลาดเนี่ยเราเห็นนะทุกยี่ห้อมันจะต้องมีการต่อเข้ากับก๊อกน้ำถูกไหมแล้วไอ้ส่วนที่มาต่อก๊อกน้ำส่วนใหญ่มันจะมีวาล์วมีสายระยางนะยากที่จะใช้งานนะผมบอกเลยว่าของเราเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะ So we searched high and low, and we really our goal was to secure this technology, which is when you touch this, you don't even have to push hard. You just touch it. It's touch sensitive. It's beautiful and very easy to use. แล้วคุณเชื่อไหมเราก็เลยได้ออกแบบเป็นหัวต่อเนี่ยออกมานะครับที่เป็นใช้ระบบแตะสัมผัสแค่นั้นเองไม่ต้องกดแรงด้วยนะแค่สัมผัสเนี่ยนะครับเบาๆเนี่ยมันก็ทำงานได้ Right, and we have for Thailand, we've searched and we've looked at every kind of faucet that people use, and we provide in the kit, one of these will work for your kitchen. In most cases, you will find everything that you need here. แล้วก็มากับชุดของมันนะครับว่าเป็นหัวต่อที่เราไปศึกษามาแล้วว่าไอ้หัวก๊อกน้ำเนี่ยในตลาดเนี่ยมันมีกี่แบบนะเราก็เลยทำสรุปมาให้เนี่ยมีแบบนี้ที่ส่วนใหญ่จะใช้ได้เกือบหมดแหละครับนะครับที่จะต่อเข้ากับหัวก๊อกแล้วก็ใช้กับหัวกับเครื่อง Ecosphere ได้อย่างง่ายดาย When I was in, I think it was Malaysia a few years ago, we had a competition. We blindfolded people and we put the unit in front of them and they had to install it. And the winner was usually in, less than a couple of minutes. It was really quite amazing how easy it was to install. เมื่อหลายปีก่อนนะผมมีกิจกรรมอันหนึ่งสนุกมากเลยที่มาเลเซียนะก็คือว่าเราปิดตา
ผู้ร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยเอาเครื่องEcosphere มาตั้งตรงหน้าเนี่ยและให้เขาติดตั้งโดยไม่เปิดผ้าก็คือปิดตาติดตั้งเลยเนี่ยนะครับคนที่ชนะเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองก็ติดตั้งได้ All right, so here it is. We'll talk a little bit more about the inside, but 3-in-1 filter here. So there's 3 filters that are housed in this single, easy-to-install cartridge. คือเอามาคุยกันข้างในลึกลงไปนิดนึงเกี่ยวกับฟิลเตอร์นะเรารู้ว่ามันเป็น 3-in-1 ฟิลเตอร์คือมี3ชั้น3ชั้นอยู่ในชิ้นเดียวกันเนี่ยแบบดีไซน์แบบเป็นคาร์ทริดจ์เป็นแท่งเดียว So when the filter needs to be replaced, you just give it a quarter turn and you can remove the filter. So no tools required, no exposed or ugly filters, and no disassembly. Just a quarter turn and you can remove. แล้วก็การเปลี่ยนฟิลเตอร์ก็ง่ายแสนง่ายหมุนแค่นะครับ45องศาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องการใช้เครื่องมือใดๆไม่ต้องเรียกช่างนะครับไม่มีฟิลเตอร์ส่วนที่ต้องเปิดออกมาไม่ต้องการถอดประกอบชิ้นส่วนใดๆเลย And that filter contains within it, first, the outside of that filter is a polypropylene pleated pre-filter. มาดูข้างในนิดนึงนะครับฟิลเตอร์ 3-in-1 เนี่ยนะครับชั้นที่1เนี่ยนะครับมันเป็น polypropylene pre-filter ก็คืออยู่ที่ชั้นนอกที่สุดของฟิลเตอร์ So this pleating pattern actually gives it a very big surface area, so it's able to trap sort of things first. ที่ pleating นี่มันเหมือนกับเป็นแผ่นพับนะครับการที่มันเป็นแผ่นพับมันจะมีพื้นผิวที่เยอะนะสามารถที่จะขจัดสิ่งสกปรกที่เข้ามาในชุดแรกได้ And the second stage of this 3-in-1 filter is the compressed carbon block. สเตจที่2ก็เป็นคาร์บอนบล็อกนะครับเป็นคาร์บอนกำมันเป็นคาร์บอนบล็อกเป็นแท่งของคาร์บอน And we'll talk a lot more about this in a minute. เดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดของคาร์บอนอีกทีนะครับ So the third is this PES membrane. ส่วนที่3เนี่ยเราเรียกว่า PES membrane. This is very special, and again, I'll talk more in a minute about it. ส่วนที่3นี่คือส่วนที่สำคัญและพิเศษมากๆเลยเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดต่อไปนะครับไม่ต้องห่วง And then the final part is really this ultraviolet light, which also has a very special purpose. แล้วก็ยังมีส่วนที่4นะครับก็คือลำแสงอุลตราไวโอเลตนะครับที่จะฆ่าเชื้อโรคสุดท้ายเลย All right, so let's dig more deeply into the technology that's inside this filter then. ผมจะเจาะลึกเข้าไปในเทคโนโลยีนะครับของแต่ละส่วนให้คุณดูเลย So as I mentioned, we don't know exactly what the water looks like when it comes into your house. In some parts of Southeast Asia, there's quite a lot of turbidity to the water. It's you can see that there are fine particles if it's sand or silt or something like that. คือน้ำที่เข้ามาที่บ้านคุณเนี่ยเราไม่รู้ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนซึ่งน้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับหลายๆครั้งเราจะเจอว่าน้ำที่มันขุ่นมันมีพาร์ติเคิลมันมีหลายๆอย่างที่ทำให้มันขุ่นคุณมองด้วยตาคุณก็เห็นแล้วว่าน้ำมันขุ่นมันไม่สะอาดนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือหน้าที่ของสเตจแรก So the purpose of this first stage then is to get out this silt and sort of the major things so that they don't interfere with the functioning of the rest of the filter. เพราะฉะนั้นชั้นที่1เนี่ยนะครับหน้าที่ของชั้นที่1คือจัดการกับพวกชิ้นใหญ่ๆนะครับเศษชิ้นใหญ่ๆหรือฝุ่นตะกอนต่างๆที่เข้ามาในน้ำ Right. Now the second part, this is really the workhorse of the filter, is the compressed carbon block. ชั้นที่2เนี่ยไอตัวคาร์บอนแท่งคาร์บอนเนี่ยอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยคือทำงานส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย Now carbon is really amazing stuff, and this is made from actually coconut husks, and if you heat the husk without the presence of oxygen, then it actually turns it to carbon without consuming the carbon, and it turns it black and gives it some very interesting properties. นี่คาร์บอนเนี่ยนะครับอันนี้ส่วนประกอบคาร์บอนนี่มาส่วนหนึ่งมาจากกะลามะพร้าวนะครับมาเผานะครับแล้วคุณเชื่อไหมคาร์บอนเนี่ยมันมีความ
มหัศจรรย์หลายอย่างเลย And then if you sort of push steam through it, then you activate it. What you're really doing is you're making these very fine channels. And so you're increasing the surface area of the carbon, which gives it amazing filtering abilities. แล้วการที่คุณทำที่เรียกว่า activate carbon นี่คือคุณเอาไอน้ำเนี่ยฉีดเข้าไปนะครับในตัวคาร์บอนทำให้พื้นผิวมันมีพื้นผิวที่เยอะขึ้นที่สามารถจะทำงานได้ So you can actually use a granulated kind of little like sand carbon, activated carbon, and you can put it in a sort of a tube, and if you run water through it, it actually is quite amazing how good that is at filtering dirty water. แต่ว่าบางยี่ห้อหรือบางส่วนเขาก็ใช้คาร์บอนแบบเป็นผงอ่ะหรือเป็นชิ้นเป็นก้อนอ่ะนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยแบบนั้นเนี่ยมันก็พอจะใช้ได้ก็คือว่าคุณใส่ลงไปในถังแล้วก็เอาน้ำเทผ่านเนี่ยนะครับมันก็ทำงานฟิลเตอร์นะครับแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าแบบนั้นกับแบบของเราเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง I've gone on long hikes in Utah, and I found myself in the desert one time for 3 days, and the only water I could drink was this really nasty pond with like green scum on top, and I had one of those granulated carbon filters, and it actually made the water drinkable. I did not get sick, so it's really very powerful technology. จริงๆเนี่ยในส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยนะไปเดินป่านะครับในที่ยูทาห์เนี่ย3 วันนะครับแล้วมันไม่มีน้ำดื่มนะแล้วก็ซอสของน้ำเนี่ยมันเป็นโหน้ำแบบเขียวคลักเลยนะครับผมก็ต้องใช้ไอตัวฟิลเตอร์ที่พกไปด้วยเนี่ยนะในการกรองดื่มแล้วผมก็ก็ใช้มันพอดื่มได้นะครับก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร But in actual fact, when you only have sort of the granules, water can find its way through a channel without being filtered. So it's not the best. แต่ว่าคุณลองคิดดูนะถ้าเกิดเป็นคาร์บอนแบบผงหรือแบบเกร็ดเนี่ยนะครับเวลาคุณเทน้ำลงไปเนี่ยสิ่งสกปรกอาจจะถูก trap ได้แต่ว่าน้ำก็สามารถที่จะผ่านช่องว่างระหว่างเกร็ดมาได้เนี่ยมันก็มีบางส่วนผ่านมาได้มันไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะเลือก So it's better to have a carbon block because then the water can't find its way through a channel. It must be forced through the carbon in the block. แต่ว่าดีที่สุดคือการเป็นคาร์บอนแท่งเลยเนี่ยมันไม่มีช่องว่างระหว่างชิ้นเนี่ยนะครับที่ให้น้ำมันผ่านได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือดีที่สุดที่เราจะสามารถกรองได้หมดจด Now when it comes to the carbon block, there are 2 ways to manufacture it. You can extrude it or you can compress it. คือการจะทำคาร์บอนมันก็ยังมีวิธีการหลายแบบนะคือ extrude คือการผลักมันออกไปเนี่ยให้มันเป็นรูปแบบหนึ่งหรือการที่จะอัดมันให้เป็นก้อน And to keep a long story short, a compressed carbon block is the best. So you can start with granules, it's good but not the best, and then extruded carbon block, it's very good but not the best, and then you have the compressed carbon block that is the very best carbon filtration technology, and that's the one that we use. เอาแบบสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า compressed carbon คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดสำหรับคาร์บอนบล็อกนะครับก็จะไล่ตั้งแต่แบบผงแบบเกรดนะครับจนกระทั่งแบบที่แบบรีดออกมานะครับแล้วก็สุดท้ายแบบที่เราเลือกคือแบบที่เป็นแท่งนะครับแบบ compress อัดแน่นแท่งอันนี้คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดสำหรับคาร์บอนแล้ว Right. So by now, with these 2 stages, you actually have very clean water. It's able to get rid of a lot of the smell of smelly water, get rid of all sorts of impurities, and many companies would say, we have a great filter, we can sell this product. คุณรู้ไหมจริงๆผ่านแค่2 stage เนี่ยนะฮะน้ำมันก็ค่อนข้างจะสะอาดมากๆแล้วนะไม่มีสีไม่มีกลิ่นสารเคมีทุกอย่างโดนจับไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยถึงจุดนี้เขาก็เรียกว่าน้ำสะอาดสุดยอดแล้วนะครับแล้วก็น่าจะขายอุปกรณ์นี้ได้แล้ว But we added to this triple filter here a 3rd technology that we think really sets it apart and makes it very, very effective at water filtration. แต่ Nu Skin ไม่จบแค่นั้นไงเราเนี่ยต้องทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะฉะนั้นเราถึงเพิ่มสิ่งที่3นี้เข้ามาคือ PS membrane ตัวนี้ต่างหากที่ทำให้น้ำของเราเนี่ยไปอีกระดับหนึ่งเลย So this 3rd stage, the PES membrane,
actually uses this very, very small pores that now will filter out extremely small particles. คือ PS membrane เนี่ยมันคล้ายๆเป็นท่อเล็กๆนะเป็นสายเล็กๆเนี่ยซึ่งมีความละเอียดมากๆเลยเนี่ยนะครับซึ่งเวลาน้ำมันผ่านเนี่ยเฉพาะน้ำเท่านั้นที่ผ่านได้แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผ่านไม่ค่อยได้ So you can see from this close up here that in each tube you have these tiny holes that are somewhere between 10 and 100 nanometers in size. คืออันเนี้ยถ้าเราขยายภาพออกมาเนี่ยเราจะเห็นผมมันเป็นรูเล็กๆๆๆๆมากมายซึ่งขนาดมันเล็กจิ๋วเลยเนี่ยนะครับซึ่งทำให้น้ำเนี่ยนะครับผ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสะอาดยอดเยี่ยมเลย Right, so this is actually technology that we borrowed from reverse osmosis technology, and I don't know of any other filter that uses this kind of technology, and we are using it in the third stage of this very effective filter. จริงๆเทคโนโลยีตัวนี้มันคล้ายๆกับที่มีอยู่ใน reverse osmosis นะแล้วเท่าที่ผมทราบนะไม่มียี่ห้อไหนที่เอามาผสมกันแบบนี้เลยมีเรานี่แหละนะครับที่เอาตรงนี้มาใส่เป็นสเตจที่3 All right, so now once it's gone through these three very effective filters, the fourth stage in this filter is ultraviolet light. แล้วก็ผ่าน3สเตจน้ำสะอาดเอี่ยมอ่อยของแล้วนะครับเราก็ยังมีสเตจที่4อีกนะครับเป็น ultraviolet light คือแสง ultraviolet So ultraviolet light is actually a very powerful way of disinfecting water because the ultraviolet light is able to disrupt virus and bacteria membranes and destroy them. คือแสง ultraviolet เนี่ยนะครับมันมีความสามารถที่จะกำจัดเชื้อโรคนะทั้งไวรัสและแบคทีเรียได้นะครับฆ่าหมดเลย So it's a really nice final step. If anything, and it's very unlikely, but if anything gets through the first 3 stages of the filter, then the ultraviolet light can kill anything that remains. จริงๆนะผ่านมา3สเตจนี่แทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วแหละแต่ถ้ามีอะไรเหลือมาเนี่ยนะครับเราก็จะเจอแสงอุลตราไวโอเลตเราจัดการ Now, when we again were searching for the best technologies, we found that there are more than one type of ultraviolet light, and we found that there was a source called the cold cathode tube, which actually runs more cool but actually provides the same ultraviolet light. ตอนที่เรามองหาเทคโนโลยีสำหรับแสงอุลตราไวโอเลตเนี่ยเราก็ดูมันก็มีหลายตัวมากเลยแล้วก็เจอตัวหนึ่งที่มันยอดเยี่ยมมากๆก็คือโคคาโทดนะครับซึ่งรันแบบมันสามารถทำอุณหภูมิที่ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ยังทำฟังก์ชันได้เนี่ยนะครับ So this type of light runs much more cool than usual ultraviolet lights, and this is good for 2 reasons. First, it lasts a lot longer, many times longer than the hot ultraviolet light. แล้วเทคโนโลยีนี้นะครับโคคาโทดเนี่ยมันเนื่องจากอุณหภูมิมันเย็นกว่านะครับแบบอัลตราไวโอเลตอื่นๆเนี่ยมันทำให้อายุของมันเนี่ยยาวนานกว่านะครับแล้วมันยังสามารถที่จะทำให้นะครับเราไม่ต้องมาเปลี่ยนหลอดพวกนี้บ่อยๆ And the second advantage is that there is a glass rod that covers the lamp. And if it runs hot for a long time, eventually the glass starts to turn brown. And that actually prevents the UV light from getting through properly to the water. So a lot of advantages to this technology of cold cathode lamp. คือหลอดเนี่ยนะครับมันก็เป็นแก้วถูกไหมฮะถ้าเกิดมันรันด้วยมันใช้อุณหภูมิสูงเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเปลี่ยนสีนะครับกลายเป็นสีคล้ำลงเนี่ยทำให้คุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันด้อยลงทำให้ไอ้หลอดแบบร้อนเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆไง All right, so we've looked inside the filter and we've seen the technology that we've used and we've assembled in this intelligent design. So let's look now at some of the science that will help us to understand how well it's working. คราวนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าทั้ง4แบบเนี่ยเราก็เอาประกอบร่างเนี่ยนะครับเป็นเครื่อง Ecosphere ที่สุดยอดของเราเนี่ยเอามาดูทางวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งว่าแล้วผลลัพธ์ของ Ecosphere เนี่ยมันแตกต่างยังไง So typically what scientists use when they describe the reduction of particles in the water or bacteria
is they use this term log reduction. คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาที่เขาจะอธิบายการลดลงของแบบของเชื้อโรคเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีการที่อธิบายแบบ log reduction หรือการลดลงแบบ log. Yeah, and it's really not as hard as you think. Log really just means kind of like 10 times. จริงๆ log มันฟังดูแบบเหมือนยากนะจริงๆมันไม่ยากหรอกก็คือหาร10อ่ะลดลง10เท่าอ่ะหรือตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งอ่ะ So if you have 100 of something and you have a 1 log reduction, it really means you reduce it by 10-fold, which means that you have 10 left because 10 goes into 100 10 times. ผมยกตัวอย่างนะสมมุติคุณมีอะไรร้อยหน่วยเนี่ยนะครับถ้าคุณตัดไป1ล็อกเนี่ยก็คือคุณหาร10เนี่ยคุณก็จาก100คุณลดลงไป10ก็คือ10เท่าก็เหลือ10อ่ะนะครับนั่นคือลดไป1ล็อก And if you have a 2 log reduction, it really means that you've just reduced it by 10-fold once and then by 10-fold again twice. แล้วถ้าคุณลดแบบ2ล็อกนี่ก็คือลด10เท่าหาร10 1ครั้งที่เหลือหาร10อีก1ครั้งนะครับจาก100เหลือ10จาก10เหลือ1 Right? So we let's just start with the theory. We call it 1 million colony forming units, which is just sort of 1 million bacteria in the water. สมมติผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะครับสมมุติว่าเรามีแบคทีเรียเนี่ยนะครับที่จุดเริ่มต้นเนี่ยสักล้านตัว So if you reduce that level, if your filter was a really not a very good filter, maybe you just filtered it through a sock or something, you might get a 1 log reduction, right? Which would take the number of bacteria from 1 million down to 100,000. คุณอาจจะเริ่มต้นจาก1ล้านตัวนะครับแล้วสมมุติว่าคุณมีวิธีการกรองน้ำแบบหนึ่งนะครับที่ลดได้1ล็อกเนี่ยนะครับจาก1ล้านตัวลดไป10เท่าหรือตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งก็เหลือ 100,000 ตัวก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ยังเหลือเพียบเลยเชื้อโรค Yeah, ไม่ดีเท่าไหร่ I'm probably not going to drink water that still has 100,000 bacteria in it, right? ใช่ไหมคือเราคงไม่ได้มาดื่มน้ำที่มีแบคทีเรียอีก100,000 ตัวนะป่วยแน่นอนเลย Now 2 logs, you're going to reduce that now by another 10-fold. You've got 10,000 bacteria. And then 3 logs will take you down to 1,000. แล้วคุณสมมุติคุณกรองต่อนะไปอีก1ล็อกจาก100,000เหลือตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งเหลือ 10,000 นะครับอีก1ล็อกตัดศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งเหลือ 1,000 อันนี้ก็3ล็อกแล้ว So if you follow this line down, which I know you're doing right now, you'll see to get to 1 or 0, you really need a 6 log reduction. ถ้าคุณตามเส้นนี้ลงมาเรื่อยๆนะจาก1ล้านตัวเนี่ยเหลือ1ตัวเนี่ยคุณต้องลดนะครับแบบตัดศูนย์เนี่ยทั้งหมด6ครั้งนะครับนั่นคือ6 log reduction. Right, so to get 1 million down to 1 or effectively 0, you need a 6 log reduction. And another way of saying that is a reduction by 99.9999%. นั่นแหละครับคือที่มาที่ไปว่าจาก1ล้านเหลือ1หรือเกือบจะเป็น0เนี่ยนะครับมันต้องลดลงมาเนี่ย6 log reduction หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่ากำจัดออกไปเนี่ยนะครับ99.9999% ก็ได้ Right, so that's really the goal that we have for a really good water filtration. นั่นคือเป้าหมายเราเลยนะตอนที่เราสร้างเครื่องนี้ว่าเราอยากจะทำให้มันได้ระดับนี้เลย So here is an example of tests that we've done internally. For example, starting with 1.6 million and getting down to less than 1. So that's better than a 6 log reduction. นี่ก็คือทั้งกราฟทางซ้ายนี่ก็คือกราฟที่เราทำการทดสอบภายในของ lab ของเราเองนะครับเริ่มต้นจาก 1.6 ล้านเนี่ยยูนิตเนี่ยนะครับก็เหลือน้อยกว่า1นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันเนี้ยทำได้ดีกว่า6 log reduction ด้วยซ้ำ Right, so here are 3, the examples of 3 tests that we did in-house that showed again really nice, better than a 6 log reduction. เทสทั้ง3เทสของเราเนี่ยนะครับทำได้ดีกว่า 99.9999% หรือ6 log reduction ทั้งหมดเลย
And then we also had a third-party lab where all they do is test water. They know how to do this test, and it's not an easy test. And this third-party laboratory also showed a 6-log reduction in the bacteria. แล้วเราไม่ใช่เพียงแต่ว่าทดสอบภายใน lab เราอย่างเดียวนะเราให้ lab ภายนอกของ third party เนี่ยมาเทสด้วยนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาเนี่ยนะครับคอนเฟิร์มว่าทำได้ 99.9999% Now, you might ask, well, okay, so when I get a brand new filter from Nu Skin and I buy the Ecosphere filter, I will get this kind of result. But what does it look like after a week or a month? Does it get less? คุณอาจจะมีคำถามนะครับว่าเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะทำได้ 99.9999% แต่ว่าถ้าเครื่องใช้ไปแล้วสัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์ 3 เดือนเนี่ยมันเป็นยังไง Well, the answer is that we were able to show a 6-log reduction in bacteria throughout the life of the filter. เราเนี่ยได้ทดสอบเลยนะว่าเราสามารถคอนเฟิร์ม 99.9999% เนี่ยหรือ 6-log reduction เนี่ยตลอดอายุของฟิลเตอร์เลย Now, your next question might be, well, how do I know if the filter is still good? When do I replace it? And the answer is simple. There is an orange light on the unit that will turn on when it's time to replace the filter. คุณอาจจะถามเอาแล้วเมื่อไหร่จะต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ล่ะนะครับจริงๆที่เครื่องเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะเราถ้าเมื่อไหร่ฟิลเตอร์ต้องเปลี่ยนเนี่ยไฟสีส้มมันจะขึ้นมาเลย Right on that. Remember that touch sensitive faucet that I talked about? It's going to be right there. So you'll see when it turns orange, when it's time to replace it. หัวก๊อกนะครับที่เราแตะเพื่อจะเปลี่ยนน้ำกรองกับน้ำประปาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะครับไฟมันจะขึ้นเป็นสีส้มตรงนั้นเลย All right. So what kind of contaminants are handled by this i4 Ultrapure technology? มาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่า i4 Ultrapure Technology เนี่ยมันจัดการกับอะไรบ้างในน้ำไปบ้าง There are lots of different types of contaminants, right, that you can see. And here's an example. You've got, all sorts of particulates that might be sort of sand or silt. จริงๆมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอย่างบางส่วนอาจจะเป็นพวก particulate หรือพวกเศษผงนะครับฝุ่นต่างๆนะครับที่มีขนาดเล็กมากๆเลยเนี่ยที่ปนมาในน้ำ There might be proteins or polysaccharides, bits and pieces from bacteria or whatever might be contaminating the water, spores. อาจจะเป็นโปรตีนอาจจะเป็นพวกสปอร์ของพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆอาจจะเป็นพวกแบคทีเรียนะครับที่มากับน้ำ Right. Some things even are chemicals, things like chlorine or other things that are in the water that may make it smell bad. These are also removed with this Ultrapure technology. พวกสารเคมีต่างๆโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกคลอรีนที่มากับน้ำเนี่ยนะครับพวกนี้จะถูกกำจัดไปหมดด้วย i4 Ultrapure Technology เลย Right. We have a YouTube channel that you can hopefully find that describes in more detail how the filter filters out these types of things, how it can turn sort of colored or impure water into clear, clean water. So you're welcome also to look at the YouTube channel that we have. นะครับบริษัทก็มี YouTube Channel นะครับมีวิดีโอที่อธิบายในรายละเอียดของแต่ละชิ้นส่วนเลยคุณสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลย So we just wanted to close with some frequently asked questions. These are some questions that we got actually from Thailand market, and we wanted to answer a couple of those questions for you. เรามีคำถามที่คนมักจะถามนะครับ3ข้อนะครับเดี๋ยวผมจะตอบ3ข้อนี้ให้กับทุกคนได้ฟังเลยครับ And the first was about TDS or total dissolved solids. ข้อแรกเลยนะครับคนมักจะถามเลยว่าไอ้ค่า TDS หรือย่อมาจาก total dissolved solid เนี่ยนะครับ Now we get this question because there are some filters where they're saying that the way that we can measure whether or not the filter is working is by measuring total dissolved solids. แล้วเราได้คำถามนี้มาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีฟิลเตอร์บางยี่ห้อเนี่ยนะครับเขาไปกล่าวอ้างว่าการที่จะดูว่าน้ำสะอาดหรือไม่สะอาดเนี่ยดูจากค่า TDS. Now the TDS measurement it basically measures all total dissolved solids in the water and treats them as equal. คือ
การเทสTDS เนี่ยมันคือเทสสิ่งที่ปะปนอยู่ในน้ำทั้งหมดนะแล้วทุกอย่างเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่ลอยอยู่แขวนลอยอยู่ในน้ำทั้งหมด But the truth is they're not always equal. If you have some dissolved solids in the water like magnesium or calcium ions, then these will appear in a TDS measurement and it will make it look like your water is not clean, when in fact calcium and magnesium ions are not bad for you. And our Ecosphere water filter is not designed to remove some of these total dissolved solids that are not harmful. คุณรู้ไหมพวกแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้มันเป็นแร่ธาตุที่ดีๆที่สำคัญซึ่งไม่ได้มีอันตรายใดๆแต่คุณเชื่อไหมว่า TDS เนี่ยมันก็จะวัดค่ามีค่าด้วยนะถ้าเกิดคุณมีแร่ธาตุดีๆอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องของเราใน Ecosphere เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้จัดการกำจัดพวกแร่ธาตุที่สำคัญของร่างกายไง So the goal of the Ecosphere water filter is to remove all of the harmful elements, but it won't remove some of the total dissolved solids that are not harmful. คือเป้าหมายของเครื่อง Ecosphere จริงเครื่องกรองน้ำเราเนี่ยเพื่อจัดการกับสิ่งที่มีอันตรายกับสุขภาพเรานะครับมากกว่าอะไรที่ดีๆเนี่ยต้องให้เก็บไว้ Another question that we get a lot is about pH, the pH of the water. อีกคำถามหนึ่งที่เราได้ตลอดเลยคือค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ Now, the pH just very basically describes the acidity of the water or the acid that's in the water. คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยคือเป็นค่าที่วัดว่าน้ำเนี่ยนะครับหรือสารเนี่ยนะครับมันมีความเป็นกรดหรือเป็นด่างแค่ไหน So it's a scale of 1 to 14. So 1 is the most acid, and then 7 is zero acid. คือจริงๆเนี่ยมันเป็นสเกลนะจาก1ถึง14ซึ่ง1เนี่ยคือเป็นกรดแบบรุนแรงที่สุดเลย7เนี่ยนะครับคือความเป็นกลาง And you hear a lot of people that will tell you that water is more healthy if it's alkaline. So now you're going from 8 through to 14, but actually the science of that is not very good. There's no reason to believe that you need to make your water more alkali for it to be more healthy. คือคุณอาจจะได้ยินทฤษฎีนี้เยอะนะว่าต้องดื่มน้ำที่มันเป็นด่างหรือเป็นอัลคาไลน์เนี่ยนะครับมากกว่า8จนถึง14เนี่ยนะครับซึ่งมีคนพูดเรื่องนี้เยอะมากในตลาดนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าไปดูวิทยาศาสตร์นะครับมารองรับเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีความชัดเจนเรื่องนี้เท่าไหร่ Right, and this might upset some people, but I actually spent quite a lot of time last time I was in Thailand explaining all of the science behind this, and we don't have time to talk about it now, but the bottom line is that the Ultrapure technology that we have is not designed to change the pH of the water that you have. คือตอนที่ผมมาเมืองไทยคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ใช้เวลาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเยอะเอาแบบสรุปเลยแล้วกันว่าเครื่องนะครับEcosphere ของเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนแปลงนะครับค่าความกรดเป็นด่างของน้ำ Right, and then that final thing that the question that we get is about hard water. ข้อสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับความกระด้างของน้ำ Hard water is basically water that has a high mineral content. คือน้ำกระด้างก็คือน้ำที่มันมีแร่ธาตุเยอะๆสูง Right, so I live in Utah right now, and our water comes out of the mountains. And so as it goes through these mountains and the rocks, it collects a lot of calcium and magnesium. คืออย่างยกตัวอย่างนะครับผมอยู่ที่ยูทาห์เนี่ยน้ำในยูทาห์เนี่ยมาจากภูเขาน้ำจากภูเขาเนี่ยผ่านหินผ่านก็มาเยอะมากมายแล้วก็มันถึงมีปริมาณของแคลเซียมกับแมกนีเซียมที่สูง Right, and this makes it very difficult actually to wash your clothes or your hands because the soap that you use is competing with the minerals in the water, so you don't get a nice lather, a nice soapy lather when you use hard water. คุณก็รู้ใช่ไหมว่าเวลาคุณเอาน้ำกระด้างเนี่ยมาใช้กับสบู่เนี่ยสบู่มันไม่ค่อยมีฟองอ่ะนะซึ่งทำให้การถ้าเอาไปซักล้างตรงนั้นน่ะโอเคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่นั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องการดื่ม But this does not affect the how clean it is or how good it is to drink.
And in fact, the water here in Utah is rated the best in the world. It tastes very good. So sometimes the calcium and the magnesium that's in the water actually adds to the taste and the body of the water. คือการมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำเนี่ยนะมันทำให้น้ำมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยยูทาห์เนี่ยนะครับน้ำในยูทาห์เนี่ยที่มีน้ำแร่เนี่ยในยูทาห์เนี่ยนะยิ่งทำให้มีรสชาติที่ดีและมีคุณภาพที่สูงมากขึ้นด้วยซ้ำ So these minerals that are dissolved in the water, they can be removed, but this is not the goal of the Ecosphere water filter. We are removing all of the harmful impurities, but we're not removing these mineral ions that are in the water that are actually quite good for you. It's good to get a little bit more calcium and magnesium, and it makes the water taste good. คือแร่ธาตุที่สำคัญในน้ำเนี่ยนะครับเครื่อง Ecosphere ของเราไม่ได้ถูกออกแบบให้กำจัดสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังอยู่นะครับแล้วจริงๆมันทำให้น้ำในรสชาติมีรสชาติที่ดีด้วยซ้ำ So I hope you've enjoyed our deep dive today into our Nu Skin Ecosphere water filter, and I invite you to consider healthy water and always to drink healthy. ผมหวังว่าวันนี้คุณได้เรียนรู้เทคโนโลยีของเครื่อง Ecosphere ของเรานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับจะได้ใช้เครื่องของเราแล้วก็ได้ดื่มน้ำที่สะอาดแบบอย่างที่ผมกับคุณธีระกำลังดื่มอยู่นะฮะจากเครื่อง Ecosphere ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับแล้วเลข8รัวๆๆๆเลยครับให้กับดร.มาร์ค บันเดตและพี่หนุ่ยธีระเพชรมาลัยกุลนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นการแบ่งปันเรื่องราวของ Ecosphere นะที่วันนี้เราได้รับข้อมูลนะไปแบบเต็มๆเลยจากหนึ่งในทีมผู้วิจัยนะครับเครื่องกรองน้ำ Ecosphere มาอย่างดร.มาร์ค บัตเลตนะครับเชื่อแน่ว่าข้อมูลที่ทุกท่านได้ในวันนี้เนี่ยโอ้โหจะเติมความเชื่อมั่นให้กับทุกท่านกับเรื่องราวของ Ecosphere ได้สุดๆอย่างแน่นอนนะครับ Thank you very much Dr. Mark to be our honor speaker today Thank you so much Thank you Okay bye byeโอ้โหเป็นยังไงครับกับความล้ำนะของ Ecosphere นะครับที่ทุกท่านได้รับฟังนะจากปากของหนึ่งในผู้นำผู้คิดค้นนะครับ Ecosphere ด้วยตัวของท่านเองนั่นคือดร.มาร์ค บัตเลตนะครับขอเลข8รัวๆๆๆๆให้กับดร.มาร์ค บัตเลตเลยครับแล้วก็เลข8ให้กับผู้แปลภาษาของเราในวันนี้ด้วยนะครับพี่หนุ่ยธีระเพชรมาลัยกุลนะครับ8รัวๆให้กับทั้งสองท่านเลยครับโอ้โหล้ำขนาดนี้นะต้องบอกว่าหากทุกท่านได้ดื่มน้ำจาก Ecosphere แล้วเนี่ยโอ้โหต้องดีต่อสุขภาพของทุกท่านและทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนนะครับและในช่วงต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งความว้าวเลยของ Ecosphere ที่มาเดือนนี้เลยครับที่เป็นรางวัลการันตีของ Ecosphere เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ผลิตน้ำดื่มที่สะอาดเพื่อสุขภาพของทุกท่านอย่างแท้จริงครับนั่นคือ NSFนั่นเองนะครับเป็นรางวัลการันตีระดับสากลเลยของการเป็นน้ำดื่มสะอาดที่ถูกมอบให้กับ Ecosphere เป็นที่เรียบร้อยครับและเรื่องราวของการการันตี Ecosphere ด้วย NSF นั้นจะสุดยอดขนาดไหนเรียนเชิญรับชมผ่าน VTR นี้ได้เลยครับ Congratulations Nu Skin Southeast Asia Ecosphere water purifier is now NSF certified.The NSF mark is your assurance that the product has been tested by one of the most respected, independent certification organizations in existence today. So what is NSF? NSF International has been around for more than 75 years. Their mission is to protect and improve human health. This is carried out by their professional staff of engineers, microbiologists, toxicologists, chemists and public health experts in 180 countries across all major industries. As a global independent organization, NSF Standards team facilitates development of public health standards, while their service teams test, audit and certify products and services. So what does that mean for you? The NSF mark provides assurance that a product was impartially reviewed to establish standards by a team of professionals dedicated to public health and safety. It confirms that product labeling and claims have been objectively verified by a trusted third party. And of course, it demonstrates an organization's commitment to quality, compliance and safety. At Nu Skin, we're always on the uncompromising pursuit of higher standards from science research to product development. We are committed to delivering only the best, highest quality and most effective products for customers and you. Ecosphere water purifier epitomizes this. And now with the NSF mark,
its product quality is once again reinforced and validated. Tap into clean, safe water and drink healthy. Cheers. โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับกับรางวัล NSF นะที่ถูกมอบให้กับเครื่องกรองน้ำ Ecosphere เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอเลข8รัวๆอีกครั้งเลยครับให้กับ NSF และเครื่องกรองน้ำ Ecosphere ครับเอาละครับและในช่วงเวลานี้นะเรามาเล่นเกมสนุกๆให้ทุกท่านได้รับของรางวัลจาก Virtual Expo ในวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับโดยของรางวัลในช่วงเวลานี้นะครับเราได้เตรียมเป็นเสื้อยืดนะหรือ T-shirt Ecosphere นะครับให้กับทุกท่านถึง5รางวัลด้วยกันโดยสำหรับผู้ที่ตอบคำถามของเราถูกนะครับเราจะสุ่มเลือกมา5ท่านแล้วก็มอบเสื้อยืดหรือ T-shirt Ecosphere นี้ให้กับทั้ง5ท่านนั้นนะครับและสำหรับคำถามของเราก็คือเครื่องกรองน้ำ Ecosphere ครับสามารถกรองน้ำได้กี่ลิตรต่อปีครับย้ำอีกครั้งนะเครื่องกรองน้ำ Ecosphere นะครับสามารถกรองน้ำได้สูงสุดกี่ลิตรต่อปีครับจำกันได้ไหมจำกันได้หรือเปล่าใบ้ให้นิดนึงแล้วกันใบ้ให้นิดนึงปีหนึ่งมีกี่สัปดาห์นะปีหนึ่งมีกี่สัปดาห์นะครับแล้วก็เติมศูนย์ไป2ตัวครับโอ้โหบางคนบอกใบ้แบบนี้บอกคำตอบเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับปีหนึ่งมีกี่สัปดาห์แล้วก็เติมศูนย์ไป2ตัวครับใบกันแบบนี้นี่เรียกว่าบอกคำตอบกันเลยดีกว่าใบขนาดนี้แล้วตอบกันมารัวๆเลยครับว่า Ecosphere นั้นกรองน้ำได้สูงสุดกี่ลิตรต่อปีนะครับตอบกันมาหรือยังตอบกันมาหรือยังรัวๆเลยรัวๆกันมาเลยครับกรอง Ecosphere กรองน้ำได้สูงสุดนะกี่ลิตรต่อปีกี่ลิตรต่อปีครับตอบกันมาเลยและเราจะสุ่มเลือกนะครับผู้ได้รับรางวัล5ท่านประกาศผลในช่วงบ่ายของ Virtual Expo วันนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมก็คือเราจะประกาศเนี่ยก็คือตอนท้ายงานช่วงบ่ายเลยนะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้แต่ที่เหมือนเดิมก็คือทุกท่านไม่ต้องตกใจว่าเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวช่วงนั้นมีคอมเมนต์เกี่ยวกับEcosphereมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องโอกาสทางธุรกิจหลายอย่างแล้วเราจะเจอชื่อเราไหมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าถ้าท่านดูคอมเมนต์แล้วไม่เจอชื่อท่านแต่ถ้าท่านเป็นคนได้รับรางวัลเนี่ยท่านจะรู้ตัวแน่นอนเพราะนอกจากเราจะลงที่คอมเมนต์ด้านล่างของตอนจบงานช่วงบ่ายแล้วเนี่ยเราจะแท็กชื่อท่านด้วยและแอดมินของเราก็จะอินบ็อกซ์ไปหาท่านด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็น1ใน5ท่านที่ได้รับเสื้อ Ecosphere เนี่ยท่านรู้ตัวแน่นอนนะเพราะเราทั้งประกาศใต้คอมเมนต์ด้านล่างตอนจบงานช่วงบ่ายแท็กชื่อท่านแล้วก็แอดมินอินบ็อกซ์ไปหาท่านด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้รับรางวัลท่านรู้ตัวแน่นอนนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Virtual Expo ในช่วงเช้าแต่ไม่ใช่ Virtual Expo ทั้งหมดวันนี้นะนี่แค่ทั้งหมดของช่วงเช้านะครับแต่เรายังมี Virtual Expo ในช่วงบ่ายกันต่อนะครับช่วงเช้าของเรานี่คือนวัตกรรมสุดล้ำ Ecosphere นะครับและในช่วงบ่ายจะเป็นช่วงที่ชื่อว่า Nu Skin โอกาสทางธุรกิจสุดว้าวนะครับและ Nu Skin จะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่สุดว้าวขนาดไหนวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ความสำเร็จให้กับทุกท่านใน Virtual Expo วันนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวในช่วงบ่ายสุดยอดขนาดไหนพลาดไม่ได้นะครับแล้วกลับมาพบกันต่อในช่วงบ่ายวันนี้ช่องเดิมช่องนี้ครับ Facebook Nu Skin ประเทศไทยครับพบกันช่วงบ่ายครับ